เดี๋ยวชิมกันนะคะอ่ะพี่เปียพี่แต้มลูกพี่แต้มน้ำลายไหลได้เลยลูกน้ำลายเนาะน้ำลายเป็นอย่างนี้น้ำลายหยดติ่งๆเลยลูก